ตกแล้วครับฝนตกดาวก็ได้แป๊บเดียวฝนตกสับหากเลยทำเดียวเลยนี่รถทางเลยรถทางโอเคโอเค
Okay. ผลงานวันนี้ครับปลานิ่นใส่ถอดปลานิ่นใส่ถอดใส่ช้อนตัวนึง2 คนครับมากัน2 คนนี่ก็วอลแรงครับคือก็สโลแกนเดิมทีมงานวอลแรง